แม่น้ำเหลืองที่เคยเป็นอู่อารยธรรมของชาติกลับกลายเป็นอาวุธทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อรัฐบาลชาตินิยมจีนตัดสินใจระเบิดทำนบกั้นน้ำเพื่อหยุดยั้งการรุกคืบของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในปี 1938 มวลน้ำมหาศาลไม่ได้เพียงแค่สกัดกั้นศัตรูแต่ยังกลืนกินชีวิตพลเรือนบริสุทธิ์นับแสนคนทำลายระบบนิเวศอย่างย่อยยับและยังเป็นจุดชนวนสมรภูมิข่าวลวงระดับโลกที่พลิกโฉมหน้าการเมืองจีนไปอย่างมหาศาลนี่คือโศกนาฏกรรมการทำสงครามสิ่งแวดล้อมที่สร้างบาดแผลลึกที่สุดครั้งหนึ่งของมวลมนุษยชาติคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นี้สมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับแม่น้ำเหลืองหรือฮวงโหเป็นสายน้ำที่มีความสำคัญต่อประเทศจีนอย่างลึกซึ้งในด้านหนึ่งแม่น้ำสายนี้คือมารดาแห่งจีนที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมโบราณมานานนับพันปีด้วยดินตะกอนสีเหลืองหรือโลเอสที่พัดพามาจากที่ราบสูงทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ซึ่งตะกอนเหล่านี้มีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 1,600 ล้านตันต่อปีแต่อีกด้านหนึ่งตะกอนมหาศาลเหล่านี้ได้ทับถมจนระดับท้องน้ำสูงกว่าพื้นที่ราบโดยรอบก่อให้เกิดลักษณะแม่น้ำที่ต้องอาศัยทำนบกั้นน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆมารองรับเมื่อไหร่ที่ทำนบพังทลายหายนะจะมาเยือนจนแม่น้ำสายนี้ได้รับอีกฉายาหนึ่งว่าความโศกเศร้าของจีนในอดีตการควบคุมแม่น้ำเหลืองถือเป็นตัวชี้วัดความชอบธรรมของรัฐบาลและเป็นสัญลักษณ์ของการได้รับอานัตแห่งสวรรค์แต่ในปี 1938 บริบทของแม่น้ำสายนี้กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงภายหลังเหตุการณ์สะพานมาโคโปโลในปี 1937 กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้เปิดฉากบุกจีนเต็มรูปแบบยึดครองเมืองสำคัญอย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้และสร้างความบอบช้ำแสนสาหัสในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่หนานจริงเมื่อถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 1938 กองทัพญี่ปุ่นรุกคืบเข้าใกล้เมืองเจิ้งโจวในมณฑลเหอหนานซึ่งเป็นชุมทางรถไฟสายสำคัญหากเจิ้งโจวแตกกองทัพญี่ปุ่นจะสามารถใช้เส้นทางรถไฟมุ่งตรงไปสู่เมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของรัฐบาลชาตินิยมจีนก๊กมินตั๋งได้ทันทีรัฐบาลของเจียงไคเชกตกอยู่ในภาวะหลังพิงฟ้ากองทัพจีนเสียเปรียบทั้งด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์นำไปสู่การตัดสินใจหยิบยกกลยุทธ์โบราณที่ใช้น้ำแทนทหารมาใช้เพื่อหยุดยั้งศัตรูแนวคิดการใช้แม่น้ำเป็นอาวุธไม่ใช่เรื่องใหม่ในประวัติศาสตร์จีนครับแต่ว่ามันเป็นทางเลือกที่แลกมาด้วยความพินาศในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1938 เจียงไคเชกได้อนุมัติแผนการทำลายทำนบกั้นแม่น้ำเหลืองอย่างเป็นทางการโดยเป้าหมายคือการสร้างทะเลสาบโคลนและหนองน้ำขนาดใหญ่เพื่อหยุดยั้งรถถังและทหารราบของญี่ปุ่นปฏิบัติการนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยความยากลำบากในช่วงวันที่ 4-6 มิถุนายนทหารจีนพยายามใช้ระเบิดไดนาไมต์ทำลายทำนบที่บริเวณจาโคแต่ล้มเหลวเนื่องจากจุดที่เลือกนั้นเป็นหนึ่งในจุดที่แข็งแรงที่สุดของโครงสร้างและแรงระเบิดไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางน้ำได้ท่ามกลางความกดดันและโทรศัพท์เร่งรัดจากเจียงไคเชกกองทัพจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ฮวาหยวนโคหรือที่แปลว่าปากทางสวนดอกไม้ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของเจิ้งโจวเมื่อระเบิดไม่ได้ผลทหารและชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มานับพันคนจึงต้องใช้จอบเสียมและตะกร้าหวายขุดเจาะทำนบดินด้วยแรงงานคนอย่างสิ้นหวังจนกระทั่งในวันที่ 9 มิถุนายน ปี 1938 โครงสร้างที่อ่อนแอก็พังทลายลงมวลน้ำมหาศาลทะลักพังทลายทำนบออกมาอย่างรวดเร็วสิ่งที่น่าสลดใจที่สุดในปฏิบัติการลับครั้งนี้คือรัฐบาลไม่ได้แจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนในพื้นที่เลยแม้แต่น้อยเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวรั่วไหลไปถึงหูทหารญี่ปุ่นชาวบ้านหลายล้านคนจึงถูกปล่อยให้เผชิญหน้ากับคลื่นมรณะโดยไม่ทันตั้งตัวทันทีที่ทำนบแตกกระแสน้ำสีโครนก็พุ่งทะยานลงสู่ที่ราบทางตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมวลน้ำได้กลืนกินแม่น้ำสายเล็กๆอย่างแม่น้ำเจียลูและซาอิงก่อนจะไหลไปบรรจบกับระบบแม่น้ำหวย
ปริมาณน้ำที่เกินขีดจำกัดทำให้แม่น้ำเหล่านี้ล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่กว่า 44 อำเภอใน 3 มณฑลได้แก่เหินหนาน อานฮุย และเจียงซูเกิดเป็นพื้นที่น้ำท่วมขนาดใหญ่ประมาณ 50,000 ถึง 80,000 ตารางกิโลเมตรหรือคิดเป็นพื้นที่กว่า 31.25 ล้านถึง 50 ล้านไร่นี่ไม่ใช่แค่อุทกภัยครับแต่ว่าถูกบันทึกไว้ว่าเป็นการทำสงครามสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติน้ำที่พัดผ่านนี้มีตะกอนดินเหลืองปะปนอยู่มหาศาลบางพื้นที่มีตะกอนหนาแน่นถึง 710 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตะกอนโคลนเหล่านี้ได้ฝังกลบพื้นที่เกษตรกรรมและทำลายระบบชลประทานเปลี่ยนที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ให้กลายเป็นดินแดนรกร้างผลกระทบต่อมนุษย์นั้นเกินกว่าจะจินตนาการได้โดยคาดการว่ามีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำทันทีประมาณ 30,000 ถึง 89,000 คนแต่หายนะที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับเมื่อน้ำลดลงโคลนและซากศพได้ก่อให้เกิดโรคระบาดร้ายแรงทั้งอะฮิวาตกโรคมาลาเรียและโรคบิดผสมผสานกับความอดอยากทำให้ยอดผู้เสียชีวิตรวมจากเหตุการณ์นี้พุ่งสูงถึงประมาณ 400,000 ถึงเกือบ 900,000 คนประชากรเกือบ 4 ล้านคนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยหนีตายอย่างไร้จุดหมายด้วยเกวียนลากและหาบเร่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุในฤดูร้อนเมื่อรัฐบาลก๊กมินตั๋งตระหนักถึงความพินาศที่ตนเองก่อขึ้นการปกปิดความจริงจึงเริ่มต้นขึ้นทันทีนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของสงครามข้อมูลข่าวสารที่สะท้อนมาถึงยุคปัจจุบันเจียงไคเชกสั่งให้กระทรวงข่าวสารปล่อยข่าวลวงครับว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขื่อนแตกรัฐบาลจีนถึงขั้นจ้างช่างภาพมาถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อจัดฉากทหารจีนกำลังพยายามซ่อมแซมทำนบเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยอ้างว่านี่คืออีกหนึ่งอาชญากรรมสงครามที่ญี่ปุ่นกระทำต่อจีนแม้แต่หนังสือพิมพ์ซินหัวยื่อเป้าของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในช่วงแรกก็ยังรายงานตามข้อมูลลวงนี้เนื่องจากยังไม่ทราบความจริงแต่ในขณะเดียวกันกองทัพญี่ปุ่นก็พยายามตอบโต้ด้วยภาพถ่ายโฆษณาชวนเชื่อของตนเองโดยนำนักข่าวตะวันตกขึ้นเครื่องบินไปดูทิศทางน้ำและสร้างภาพทหารญี่ปุ่นกำลังช่วยเหลือผู้อพยพชาวจีนเพื่อแย่งชิงความชอบธรรมและหวังสร้างภาพลักษณ์การเป็นผู้ปลดปล่อยอย่างไรก็ตามสำนักข่าวตะวันตกและผู้เชี่ยวชาญอย่างโอเจทอดวิศวกรชาวอเมริกันที่คุ้นเคยกับแม่น้ำเหลืองได้ตั้งข้อสังเกตและรายงานกลับไปยังนิวยอร์กไทมส์ว่านี่คืออุทกภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ฝั่งจีนอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากมันให้ผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์แก่จีนโดยตรงและเมื่อความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นรัฐบาลก๊กมินตั๋งก็เปลี่ยนวาทกรรมจากการโทษศัตรูกลายเป็นการยกย่องความเสียสละเพื่อชาติของประชาชนการบิดเบือนข้อมูลเพื่อความอยู่รอดของรัฐเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนและไร้ความปราณีของการโฆษณาชวนเชื่อในยามสงครามผลกระทบทางนิเวศวิทยาจากการทำลายเขื่อนไม่ได้จบลงแค่น้ำลดครับแต่ว่ามันสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าการพังทลายของระบบระบายน้ำและการเปลี่ยนแปลงของผิวดินทำให้พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์กลายเป็นทรายและกักเก็บน้ำไม่ได้นำไปสู่ปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1938 ถึง 1945 ยิ่งไปกว่านั้นก้นแม่น้ำสายเดิมที่แห้งขอดได้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ชั้นดีของฝูงตั๊กแตนซึ่งระบาดอย่างหนักและเข้ามากัดกินพืชผลทางการเกษตรที่หลงเหลืออยู่จนหมดสิ้นเคราะห์กรรมของชาวเหินหนานยังถูกซ้ำเติมด้วยการเก็บภาษีเสบียงอาหารอย่างหนักจากกองทัพเพื่อใช้เลี้ยงดูทหารนับล้านนายที่ประจำการในพื้นที่และมาถึงภัยแล้งฝูงตั๊กแตนอุทกภัยและการขูดรีดจากรัฐมาบรรจบกันจึงเกิดเป็นวิกฤตทุพพิกภัยเหินหนานปี 1942 ถึง 1943 ภาพความสิ้นหวังถูกบันทึกไว้โดยทีโอดอร์ไว้นักข่าวจากนิตยสารไทมส์ผู้รายงานถึงสภาพอันน่าสยดสยองทุพพิกภัยครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปอีกราว 2-3 ล้านคนเป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับว่าการฝืนกฎธรรมชาติเพื่อผลทางการทหารได้สร้างผลกระทบระยะยาวที่ฆ่าคนมากกว่าลูกปืนของศัตรูหลายเท่าในแง่ของยุทธศาสตร์ทางทหารน้ำท่วมสามารถชะลอการรุกคืบของกองทัพญี่ปุ่นได้ประมาณ 5 เดือนทำให้รัฐบาลชาตินิยมมีเวลาอพยพออกจากอู่ฮั่นไปตั้งมั่นที่ฉงชิ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วอู่ฮั่นก็ตกเป็นของญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมปี 1938 โดยกองทัพญี่ปุ่นเปลี่ยนยุทธวิธีไปใช้การโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกตามแนวแม่น้ำอย่างซีแทน
แต่ว่าผลกระทบทางการเมืองกลับรุนแรงและลึกซึ้งกว่าพื้นที่น้ำท่วมขังและดินแดนรกร้างได้กลายเป็นพื้นที่ไร้กฎระเบียบซึ่งเอื้อต่อการทำสงครามกองโจรพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ใช้โอกาสนี้แทรกซึมและตั้งฐานที่มั่นวี่หวันซูขึ้นในพื้นที่ประสบภัยพรรคคอมมิวนิสต์ได้ใช้ความโกรธแค้นของชาวนาที่ถูกรัฐบาลก๊กมินตั๋งทอดทิ้งมาเป็นเครื่องมือระดมมวลชนโดยชี้ให้เห็นถึงความไร้มนุษยธรรมของผู้นำที่กล้าสังเวยชีวิตประชาชนนับล้านเมื่อสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงในปี 1945 โครงการซ่อมแม่น้ำเหลืองให้กลับสู่เส้นทางเดิมจึงเริ่มต้นขึ้นโดยได้รับความช่วยเหลือจากองค์การบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูแห่งสหประชาชาติโครงการนี้นำเอาเทคโนโลยีตะวันตกอย่างรถแทรกเตอร์มาใช้คู่กับแรงงานคนทว่าโครงการนี้กลับถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในช่วงสงครามกลางเมืองจีนรัฐบาลก๊กมินตั๋งเร่งรีบปิดรอยรั่วที่ฮวาหยวนโคจนสำเร็จในเดือนมีนาคมปี 1947 ส่งผลให้มวลน้ำไหลกลับไปสู่ก้นแม่น้ำสายเดิมทางทิศเหนือซึ่งตลอด 9 ปีที่ผ่านมามีชาวบ้านนับแสนคนเข้าไปตั้งรกรากทำกินอยู่ภายใต้การควบคุมของคอมมิวนิสต์ซึ่งก็แน่นอนว่าการกระทำที่ปราศจากการชดเชยและแจ้งเตือนล่วงหน้าในครั้งนี้ก็ยิ่งสร้างความโกรธแค้นอย่างมากให้แก่ชาวบ้านทางเหนือพวกเขาหันไปสนับสนุนกองทัพคอมมิวนิสต์อย่างเต็มที่ท้ายที่สุดมวลน้ำที่เจียงไคเชกเคยปล่อยออกมาเพื่อรักษาอำนาจกลับกลายเป็นกระแสน้ำที่พัดพารัฐบาลของเขาให้สูญเสียอานัตแห่งสวรรค์สิ้นสุดการปกครองแผ่นดินใหญ่และต้องลี้ภัยไปยังไต้หวันในที่สุดปัจจุบันบริเวณพื้นที่ฮวาหยวนโคได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งนั้นโดยมีการสร้างกำแพงกั้นน้ำและเขื่อนเสียวล่างตีขึ้นเพื่อควบคุมกระแสน้ำเหลืองด้วยวิศวกรรมสมัยใหม่ป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกต่อไป